คือตอนที่อาจารย์บอกว่าวันนี้เปลี่ยนคู่ได้เราก็รีบเลยรีบไปหาแก๊ปไปหาเพื่อนเราก่อนเลยเพราะว่าเราไม่อยากคู่กับพี่เจนเพราะเราเพิ่งทะเลาะกันใหญ่มาแต่ว่ามันจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็พยายามจะหนีจากเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเปลี่ยนคู่ครั้งสุดท้ายพี่เจนก็มาคว้ามาดึงเราออกไปใช่ไหมแล้วก็เราก็ไม่พอใจว่าเฮ้ยทำไมถึงทำตัวประเจิดขนาดนี้แบบคนในห้องก็อยู่กันเยอะเราก็ไม่ชอบเหมือนกันอย่ามาทำอะไรแบบนี้เราเพิ่งทะเลาะกันเองอ่ะทำไมถึงมาแกล้งกันแบบนี้มาทำอะไรแบบนี้ใส่เราก็ไม่ยอมขัดขืนเราก็แบบว่าพยายามต่อสู้ความรู้สึกตัวเองแต่เขาเป็นคนไม่ดีนะเจนที่มาทำอะไรเจนนะยื้อยุดกันอยู่ประมาณนึงแล้วพี่เจนก็ดันพูดว่าถ้าอยากให้หยุดก็ขอเขาสิเราก็เลยเริ่มแบบตาสว่างขึ้นมาว่าอ๋อสิ่งที่พี่กำลังทำเนี่ยมันคือการแกล้งกันใช่ไหมพี่แบบพยายามแกล้งเจนเพื่อให้เจนไปขอพี่ใช่ไหมเราก็เลยแบบไม่พอใจผลักเขาออกแล้วเขาก็มาพูดต่อว่าเพราะสายตาเรามันฟ้องว่าให้เขาอะทำแบบนี้กับเราก็ยิ่งไม่พอใจเพราะว่าเขาพูดถูกแต่เรารู้ตัวแต่เราพยายามปฏิเสธเรื่องนี้ไม่อยากให้เขาได้ใจยิ่งตัวเขาทำตัวนั้นด้วยอะเรายิ่งโกรธเขาทั้งที่ใจลึกๆเราอะยังรู้สึกดีกับเขาอยู่เวลาเราใกล้กันต้องเท้าความก่อนว่าตอนก่อนหน้านี้เราทะเลาะกันผมก็ยังรู้สึกน้อยใจแหละที่ทำไมเจเล็กไม่เชื่อใจผมเลยทำไมไปฟังแต่คนอื่นอะไรเงี้ยพอเข้าไปเรียนในห้องนิราศผมก็รู้สึกว่าเจเล็กยังมีปฏิกิริยาแปลกๆอยู่กับผมมันเลยทำให้ผมเนี่ยก็อยากจะทดสอบว่าเจเล็กเนี่ยรู้สึกยังไงกับผมกันแน่เวลาอยู่กับผมเนี่ยเขายังรู้สึกใจเต้นแล้วก็ยังรู้สึกว่าผมเป็นคนพิเศษอยู่ไหมสุดท้ายผมก็ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ผมก็มีความรู้สึกที่หวงที่เจนเล็กไปอยู่กับคนอื่นโดยที่ไม่ใช่คู่ของผมก็เลยไปพยายามเอาตัวเจนเล็กมาครับก็สายตาเจนมันฟ้องแบบนั้นจริงๆครับเวลามองตาเรารู้เลยว่าเจนเล็กก็หวั่นไหวทุกครั้งนะครับแล้วก็อยากจะจูบผมหรือเปล่าไอเราก็ไม่รู้นะแต่ผมอยากจูบเขาจริงๆครับผมรู้สึกว่าเจนเล็กก็คงไม่พอใจนะครับที่โดนเอารูปมาตั้งราคาขายโดยที่ไม่บอกเขาก่อนผมเลยไปซื้อทุกรูปที่มีเจนเล็กในนิทรรศการนั้นครับเพราะผมอยากเป็นคนที่เก็บรูปเจนเล็กไว้คนเดียวครับทำสิ่งนั้นไปเพราะน่าจะเป็นอารมณ์โกรธแล้วก็โมโหครับที่เห็นเจนเล็กไปอยู่กับแดนครับซึ่งไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้กับผมครับและเจนเล็กเป็นคนแรกที่ทำแบบนี้กับผมแล้วผมรู้สึกว่าผมรับไม่ได้ที่คนที่ผมรักต้องไปอยู่กับคนอื่นครับพอผมได้ทำสิ่งต่างๆกับเจนเล็กลงไปเนี่ยผมกลับมาคิดได้ครับว่าผมไม่น่าทำอารมณ์รุนแรงกับน้องไปแบบนี้ครับทำให้ผมรู้สึกแย่เหมือนกันครับแต่แค่ไม่ได้บอกเจนเล็กหลังจากที่เขามาซื้อรูปเราก็รู้สึกว่าจากที่เราไม่พอใจพี่แดนแล้วเราก็ไม่พอใจเขาเหมือนกันที่มาช่วยเราด้วยวิธีนี้หรอแต่พอมันยิ่งใกล้กันยิ่งเขามาใกล้เรายิ่งเขามาทำนู่นทำนี่กับเราก็จะรู้สึกเหมือนวันเก่าๆมันย้อนกลับมาความรู้สึกเก่าๆมันย้อนกลับมานิดนึงเราเริ่มโกรธแล้วครับเรารู้สึกว่าเขากำลังทำสิ่งนี้เป็นแบบเป็นเรื่องเล่นๆใช่ไหมคือเขาพยายามจะเปรียบเทียบกับพี่แดนพยายามจะเอาชนะพี่แดนที่เราคบด้วยอยู่แล้วเราก็เลยถามเขาว่าพี่สนุกหนักหรือไงที่ทำแบบนี้คือตอนนั้นเราเสียใจแล้วเพราะว่าคำพูดแต่ละคำที่เขาพูดมาแล้วก็เราบอกให้เขาหยุดเขาก็ไม่หยุดสู้เขาไม่ได้ด้วยสู้แรงเขาไม่ได้ด้วยเราก็เลยบอกว่าพี่สนุกหนักใช่ไหมที่ทำกับเจนแบบนี้พอเราพูดไปแบบนี้เขาก็ตวาดเรากลับมาว่าพี่ดูสนุกหนักหรือไงเราก็ไม่เข้าใจว่าแล้วเขาทำแบบนี้ทำไมเรารู้สึกว่าเขามองความไม่พอใจของเราเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องตลกที่เขาจะพยายามจะทำอะไรกับเราก็ได้แต่พอเรายิ่งไม่พอใจเรายิ่งว่าเขาไปเขากลับมาตวาดว่าเราอีกว่าเจนคิดว่าพี่สนุกหรือไงเราก็ยิ่งไม่เข้าใจอีกว่าอ้าวแล้วจะทำแบบนี้กับเจนทำไมพี่ดูไม่แคร์เจนเลยรู้สึกห่วงแล้วก็หึงครับเลยต้องพูดคำนั้นออกไปครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ผมโมโหและผมไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนครับผมก็ไม่ได้สนุกหรอกครับที่เห็นเจนเล็กต้องมาเป็นแบบนี้ยิ่งผมเห็นเจนเล็กต้องมาเสียน้ำตากับผมอีกครั้งเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเสียใจมากๆที่ทำให้เขาต้องมาเสียใจกับผมไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับมันเลยทำให้ผมแบบอยากขอโทษนะครับแต่ก็พูดไม่ได้ครับเพราะช่วงนั้นยังเป็นอารมณ์ที่ยังโกรธและโมโหอยู่ครับรู้สึกโกรธครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเจนเขาก็ยังโมโหผมอยู่ครับผมคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาเคลียร์กันอีกรอบหนึ่งรอให้ทุกคนใจเย็นกันก่อนอะไรอย่างนี้ครับ